저와 여러분은 나라가 다르고 문화도 다릅니다. สำหรับประเทศของผมและประเทศของพี่น้องแตกต่างกันแล้ววัฒนธรรมของพวกเราก็แตกต่างกันก็ตาม 그러나 한 가지가 같습니다. แต่ว่าเรามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันครับ 복음이 같기 때문에 이렇게 태국 전도학교도 지속되고 있다고 믿습니다. ข้าพเจ้าเชื่อว่าเพราะว่าพวกเรามีข่าวประเสริฐทำให้เรายังสามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐหรือเรียนข่าวประเสริฐอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ 이렇게 태국 전도학교를 통해서 복음의 말씀을 듣고 붙잡아서 태국이 복음화되는 그날이 올 줄 믿습니다. และผ่าน TES ที่เราได้เรียนด้วยกันเราประทับฝังถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันวันหนึ่งการประกาศทั่วประเทศไทยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 오늘 두 번의 말씀을 같이 나눌 것인데 이 시간 첫 번째 주제가 예수님의 세계복음화 메시지입니다. ผมจะแบ่งปันพี่น้องสองบรรยายในวันนี้บรรยายแรกคือเรื่องถ้อยคำเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกของพระเยซูครับ 자, 첫 번째로 예수님의 세계복음화 메시지입니다. พี่น้องดูข้อที่หนึ่งใหญ่ด้วยกันนะครับถ้อยคำที่เป็นการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกของพระเยซู 부활하신 예수님께서 감람산에서 승천하시기 전에 제자들에게 세계복음화의 말씀을 주셨습니다. พระเยซูคริสต์ผู้ทรงฟื้นคืนพระชนม์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่ฟ้าสวรรค์แล้วก็พาสาวกไปยังภูเขามะกอกเทศพระองค์ได้ให้แมสเสจหรือถ้อยคำเรื่องของการทำบันทึกกิจโลกกับสาวกของพระองค์ 가정과 현장과 태국 복음화를 사명으로 가진 여러분들은 예수님이 주신 세계복음화의 말씀을 붙잡아야 됩니다. ท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่จำเป็นที่จะต้องยึดถ้อยคำแห่งการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกของพระเยซูคริสต์ที่ท่านจะทำในพื้นที่ทุ่งนาที่เรียกว่าครอบครัวในประเทศไทยในที่ทำงานของท่านครับ 그 말씀이 사도행전 1장 1절, 3절, 8절의 세 가지입니다. นั่นก็คือแมสเสจที่พระเยซูคริสต์ให้ใน3ข้อก็คือในกิจการบทที่1ข้อที่1กิจการบทที่1ข้อที่3และกิจการบทที่1ข้อที่8ครับ 자, 첫 번째로 사도행전 1장 1절의 그리스도입니다. และถ้อยคำแห่งการประกาศแรกของพระเยซูที่ให้กับเราก็คือในกิจการบทที่1ข้อที่1คือเรื่องของพระคริสต์ครับ 모든 인간은 한 명도 빠짐없이 반드시 해결되어야 할 문제가 있습니다. ทั่วโลกนี้มนุษย์ทุกคนนั้นเพราะแยกขาดจากคนคนหนึ่งทำให้เขามีปัญหาที่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ครับ 그것은 하나님 떠남, 또 죄, 사탄 등 근본 문제 원죄입니다. นั่นก็คือบาปรากเหง้าหรือบาปดั้งเดิมที่ทำให้พวกเขาแยกขาดจากพระเจ้าอยู่ในสถานะคนบาปและอยู่ภายใต้อำนาจของซาตาน 이 문제는 한국 사람들의 근본 문제고 태국 사람들의 근본 문제입니다. นี่คือบาปรากเหง้าหรือบาปดั้งเดิมของคนเกาหลีใต้และของคนไทยด้วย 스스로의 노력으로 이 원죄를 해결할 수 있었던 사람은 한 명도 없었습니다. และปัญหานี้ไม่มีใครที่สามารถใช้กำลังหรือความสามารถของตัวเองเพื่อแก้ไขมันได้เลยครับ 다른 사람의 도움으로도 절대 불가능한 문제입니다. มันเป็นปัญหาที่แม้คนอื่นอยากจะช่วยก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้หลุดพ้นจากปัญหานี้ได้ครับ 이 근본 문제인 원죄 때문에 행복할 수 없고 고통 속에 살아가는 불신자 상태에 빠진 것입니다. เพราะว่าบาปรากเหง้าหรือบาปดั้งเดิมนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องอยู่ในสถานะของผู้ไม่เชื่อ6ประการและต้องดำเนินชีวิตอยู่ในคำสาปแช่งนี้ครับ 이 근본 문제는 종교로 해결할 수 없습니다. เพราะปัญหารากเหง้านี้ไม่สามารถใช้วิถีชีวิตแบบนักศาสนาแก้ไขได้ครับ 근본 문제는 선행을 쌓아도 해결할 수 없습니다. ปัญหาบาปรากเหง้านี้ไม่ว่าคุณจะสะสมความดีมากขนาดไหนความดีนั้นก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ครับ 근본 문제는 철학으로도 해결할 수 없는 문제입니다. แล้วปัญหาบาปรากเหง้านี้ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยปรัชญาหรือหลักศาสนาใดๆครับ 이러한 것들로는 하나님을 만날 수 없고 죄를 해결할 수 없고 사탄을 이길 수 없는 것입니다.
เพราะว่าด้วยปัญหานี้ทำให้มนุษย์ไม่สามารถจะพบกับพระเจ้าได้ไม่สามารถที่จะออกจากอำนาจของซาตานเจ้ากรรมนายเวรในชีวิตของพวกเขาได้ 그러한 인간에게 하나님께서 유일한 구원의 길을 주셨습니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงประทานหนทางที่เป็นทางลอดเกี่ยวให้กับมนุษย์ครับ 그 길이 바로 그리스도입니다. และทางนั้นก็คือทางพระคริสต์เท่านั้นครับ 그리스도란 무엇일까요? และพระคริสต์คือใครครับ 그리스도의 의미는 기름 부음 받은 자라는 뜻입니다. ความหมายของพระคริสต์ก็คือผู้ที่ถูกเจิมตั้งไว้ 구약 시대에 기름 부음 받은 세 가지 직분이 있었습니다. ในพระคัมภีร์เดิมได้บอกว่าคนที่ถูกเจิมตั้งไว้เนี่ยมีอยู่3สถานะครับ 제사장, 선지자, 왕입니다. ก็คือถูกเจิมตั้งอยู่ในสถานะปุโรหิตถูกเจิมตั้งให้เป็นผู้เผยวจนะและถูกเจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์ครับ 그리스도께서 이 세 가지 직분을 완성하신 것입니다. แต่พระคริสต์คือผู้ที่จะทำหน้าที่3อย่างนี้อย่างสมบูรณ์แบบ 자, 첫째로 그리스도는 죄에서 해방하신 참 제사장이십니다. อันดับแรกพระเยซูคริสต์ทรงเป็นปุโรหิตแท้ผู้ที่ชำระทุกความผิดบาป 로마서 8장 2절에 보면 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. เมื่อเราดูในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่2ได้บอกว่ากฎแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้พระเจ้าหลุดพ้นจากกฎของความบาปและความตายครับ 그리스도를 믿을 때 우리는 죄에서 자유하게 되었습니다. เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราเป็นไทยจากความผิดบาปครับ 죄로 인해 찾아온 저주와 재앙도 끝나게 되었습니다. เพราะคำสาปแช่งเพราะความทุกข์ยากลำบากเพราะทุกภัยพิบัติที่จะเข้ามาหาคนบาปอย่างเรานั้นถูกแก้ไขทั้งหมดครับ 자, 둘째로 그리스도는 하나님을 만나는 길이 되신 참 선지자이십니다. และอย่างที่สองที่พระองค์ทรงเป็นก็คือพระองค์ทรงเป็นทางที่จะนำเราพบกับพระเจ้าอย่างแท้จริงทรงเป็นผู้เผยพระวจนะแท้ครับ 요한복음 14장 6절에 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่14ข้อที่6ได้บันทึกไว้แบบนี้ว่า 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. เราบอกแก่ท่านว่าเราคือทางนั้นคือความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา 그리스도를 믿을 때 하나님을 만나게 되었습니다. เมื่อท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นทางที่ท่านจะพบกับพระเจ้าครับ 그리스도를 믿음으로 하나님이 항상 함께하는 존재가 되었습니다. และเมื่อท่านเองได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงให้สถานะที่ดีที่สุดกับท่านครับ 그리스도를 믿음으로 인생의 방황을 끝내게 되었습니다. เพราะเหตุที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์การไล่ทิศทางในชีวิตจึงจบจากชีวิตของเราครับ 자, 셋째로 그리스도는 사탄의 권세를 깨뜨리신 참 왕이십니다. และอย่างที่สามที่พระองค์ถูกเจิมตั้งก็คือพระคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์แท้ผู้ทำลายอำนาจของซาตาน 요한일서 3장 8절에 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. ใน1 ยอห์นบทที่3ข้อที่8ได้พูดแบบนี้ว่าด้วยเหตุนี้พระบุตรของพระเจ้ามาปรากฏก็เพื่อทำลายกิจการของมารครับ 그리스도께서 사탄의 권세를 깨뜨리셨습니다. พระเยซูคริสต์ทรงมีสิทธิอำนาจที่ทำลายอำนาจของซาตานในชีวิตของเรา 그리스도께서 우리를 사탄의 권세에서 건지셨습니다. พระเยซูคริสต์ทรงพาเราออกจากอำนาจของเจ้ากรรมนายเวรผีมารซาตานครับ 그리스도께서 우리에게 사탄을 이기는 예수 이름의 권세를 주셨습니다. โดยองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงประทานสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูเพื่อเราจะมีอำนาจเหนืออำนาจของซาตานครับ 그래서 여러분은 사탄의 소속이 아니고 그리스도의 소속입니다. ท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ฝั่งของซาตานอีกต่อไปนะครับแต่ท่านอยู่ในฝั่งของพระเยซูคริสต์ครับ 여러분은 사탄에게 시달리는 자가 아니고 예수 이름으로 사단의 권세가 결박되고 떠나가는 승리하는 자가 된 것입니다. ท่านทั้งหลายไม่ได้เป็นคนที่อยู่ภายใต้ซาตานหรือเป็นเบ้ของซาตานอีกต่อไปแต่ท่านทั้งหลายอยู่
ภายในพระเยซูคริสต์อยู่กับพระเยซูคริสต์ผู้มีชัยชนะเหนือซาตานครับ 자, 이처럼 모든 문제의 원인은 하나님 떠난 문제, 죄 문제, 사탄 문제입니다. ดังนั้นปัญหารากเหง้าหรือบาปดั้งเดิมก็คือการแยกขาดความบาปและอำนาจของซาตาน 그러나 그리스도가 우리의 근본 문제를 해결하셨고 우리의 모든 문제의 해결자이십니다. พระคริสต์จึงเป็นผู้ที่แก้ไขบาปรากเหง้าหรือบาปดั้งเดิมของมนุษย์ 그리스도는 하나님이 우리에게 주신 단 하나의 구원의 길이십니다. พระเยซูคริสต์จึงเป็นทางลอดเดียวที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา 자, 그러면 누가 그리스도일까요? แล้วใครล่ะครับคือพระคริสต์ 사람은 그리스도가 아닙니다. มนุษย์ไม่ใช่พระคริสต์ครับ 돈도 그리스도가 아닙니다. ไม่มีใครเป็นพระคริสต์ครับ 성공도 그리스도가 아닙니다. โอ้ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ 예수님이 그리스도이십니다. มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่เป็นพระคริสต์ครับ 그래서 우리는 오직 예수님을 믿는 것입니다. เราจึงเชื่อในพระเยซูผู้ซึ่งเป็นพระคริสต์เท่านั้นครับ 왜 우리는 예수님을 믿냐면 예수님이 그리스도라서 믿는 것입니다. ถ้ามีคนถามว่าทำไมเราถึงเชื่อพระเยซูเราตอบได้ง่ายๆเลยครับเพราะพระเยซูเป็นผู้เดียวที่เป็นพระคริสต์ครับ 이 비밀을 알게 된 베드로는 예수님께 이렇게 고백했습니다. แล้วคนที่ถูกเปิดเผยให้รู้จักความล้ำลึกนี้ก็คือเปโตรเขาได้สารภาพแบบนี้ครับ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ครับ 그리스도를 말하지 말라고 했던 권력자들에게 베드로는 사도행전 4장 12절에 이렇게 말했습니다. ดังนั้นแล้วเมื่อเปโตรได้ถูกเปิดเผยความล้ำลึกนี้แล้วเขาถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นศิลาและกล่าวคำนี้ในพระธรรมกิจการบทที่ 4 ข้อที่ 12 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 사람 중에 구원 얻을 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이라. ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นที่ทำให้ท่านทั้งหลายรอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฝ่า 예수 그리스도 말고는 구원 얻을 이름이 없기 때문에 그리스도를 증거할 거라고 말한 것입니다. กำลังจะบอกว่าอะไรครับเขากำลังเป็นพยานถึงพระนามเดียวที่ทำให้เขารอดได้คือพระนามของพระเยซูคริสต์ไม่มีนามอื่นเลย 그리스도 대신 예수님을 믿고 영접할 때 하나님의 자녀가 되었습니다. เมื่อเราทั้งหลายเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์และเปิดใจต้อนรับพระองค์เราทั้งหลายได้เป็นลูกของพระองค์ 내 안에 있던 사탄의 권세는 영원히 떠나가고 하나님의 성령이 내주하셔서 영원히 함께 하십니다. และในเวลานั้นอำนาจเก่าอำนาจของซาตานที่เคยครอบครองชีวิตของเราได้ออกจากชีวิตของเรานิรันดร์การแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามาสถิตอยู่ภายในท่านนิรันดร์การเช่นเดียวกันครับ 이것이 바로 구원입니다. เราเรียกสิ่งนี้ว่าความรอดครับ 그리스도를 믿는 여러분은 구원받은 하나님의 자녀들입니다. ท่านทั้งหลายคือผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์คือลูกของพระเจ้าครับ 여러분 안에 사탄은 없고 하나님의 성령이 영원히 내주하십니다. ในตัวท่านไม่มีซาตานไม่มีอำนาจของซาตานอีกต่อไปแต่มีแต่พระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตอยู่ภายในท่าน 우리는 하나님의 은혜로 예수님을 믿고 구원의 축복을 받은 것입니다. เราทั้งหลายได้รับพระคุณของพระเจ้าให้เกิดความเชื่อและโดยความเชื่อนี้ทำให้เราได้รับความรอดจากองค์พระเยซูคริสต์ครับ 이 사실을 알지 못했던 저는 어릴 때 구원의 확신이 없었습니다. ผมที่ไม่ได้รู้จักความจริงนี้ผมเนี่ยไม่มีความมั่นใจในความรอดเมื่อตอนที่เป็นเด็ก 목사님의 아들이라서 어릴 때부터 교회를 안 빠지고 다녔지만 복음을 모르니까 구원의 확신이 없었습니다. ๆเพราะว่าผมเป็นลูกศิษย์พิบาลแน่นอนผมไม่ขาดโบสถ์แต่ว่าในขณะที่ผมไปโบสถ์อยู่ผมก็ไม่มีความมั่นใจในความรอด 그래서 어릴 때 세 가지의 공포에 시달렸습니다. แล้วในตอนเด็กๆนั้นผมก็ตกอยู่ในความกลัวอยู่3อย่าง
죄에 대한 공포가 있었고요. ผมกลัวเรื่องของความบาปครับ 지옥에 대한 공포가 있었고, ผมกลัวเรื่องนรกครับ 귀신에 대한 공포가 있었습니다. ผมกลัวเรื่องผีวิญญาณครับ 그러던 어느 날 그리스도 말씀을 듣게 됐습니다. มาวันหนึ่งผมได้ฟังข่าวประเสริฐเรื่องของพระคริสต์ 예수 그리스도를 믿고 영접하면 하나님의 자녀가 되고 내 안에 성령이 영원히 내주하신다는 것을 알게 됐습니다. ผมก็ถูกเปิดเผยให้รู้ว่าเมื่อผมเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้สถิตอยู่ภายในผม 그것이 구원의 축복이란 사실을 듣고 진심으로 예수 그리스도를 마음에 영접했습니다. แล้วเมื่อผมได้ยินพระพรของคนที่ได้รับความรอดแบบนี้ ผมก็อธิษฐานด้วยความจริงใจเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ในเวลานั้น 그 이후로 그때까지 저를 괴롭혔던 세 가지의 공포에서 해방이 되었습니다. แล้วสิ่งที่เคยรบกวนเป็นความกลัวของผม3อย่างก็ไม่สามารถที่จะรบกวนผมได้เมื่อผมเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ครับ 죄인 된 나를 그리스도께서 자유하게 하셨습니다. เพราะว่าคนบาปอย่างฉันพระเจ้าได้ปลดปล่อยฉันออกจากความบาปผิดทั้งหมดแล้ว 지옥 백성이었던 나를 그리스도께서 천국 백성 되게 하셨습니다. เมื่อก่อนฉันมีชื่ออยู่ในแผ่นดินของนรกมีชื่ออยู่ในนรกแต่ตอนนี้ฉันมีชื่อในแผ่นดินสวรรค์เรียบร้อยแล้ว 마귀 자녀였던 내가 하나님의 자녀가 되었습니다. เมื่อก่อนฉันเป็นลูกของมารเป็นลูกของซาตานแต่ตอนนี้ฉันเป็นลูกของพระเจ้า 그때부터 두려움으로 억지로 믿는 예수님이 아니라 구원자 되신 예수님을 감사함으로 믿게 되었습니다. ต่อจากนั้นเป็นต้นมาผมไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าฝืนใจให้เชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ผมกลับมีสันติสุขโดยองค์พระเยซูคริสต์ที่ทำให้ผมเกิดความเชื่อในพระองค์ครับ 여러분도 두려움으로 억지로 믿는 예수님이 아니라 감사와 확신으로 믿는 예수님인 줄 믿습니다. ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านทั้งหลายจะไม่ต้องฝืนใจที่จะเชื่อพระเยซูคริสต์เมื่อความทุกข์ยากเข้ามา แต่ท่านเองจะรับพระคุณของพระเจ้าให้เกิดหัวใจแห่งการขอบพระคุณ แล้วก็เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ได้ครับ 세상이 영적으로 재앙 현장이 된 이유는 뭐냐면 그리스도를 모르기 때문입니다. พี่น้องครับทำไมเราถึงต้องสนใจทุ่งนาในโลกนี้เพราะว่าอะไรครับเขาเหล่านั้นยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ 가정 가문이 영적 문제로 고통을 받는 이유도 그리스도를 모르기 때문입니다. เหตุผลที่ครอบครัวเราสายตระกูลเรายังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากยังอยู่ในหายนะคำสาปแช่งเพราะพวกเขาไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ครับ 한국과 또 태국이 흑암 현장인 이유도 그리스도를 모르기 때문입니다. ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยทำไมยังเป็นประเทศที่ถูกปกคลุมด้วยความมืดอย่างเดียวเลยครับเพราะเราไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ 그러나 그리스도를 믿을 때 세상의 재앙을 막게 됩니다. เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเราทั้งหลายเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ทุกคำสาปแช่งทุกความบาปจะถูกขวางกัน 그리스도를 믿을 때 가문의 영적 문제가 해결됩니다. เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์สายตระกูลของเราที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์สายตระกูลก็จะได้รับความรอดด้วย 그리스도를 믿을 때 한국에 또 태국에 하나님의 은혜가 임할 것입니다. และเมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ทั้งเกาหลีใต้ทั้งประเทศไทยก็จะได้รับพระคุณของพระเจ้าด้วย 그러므로 그리스도를 믿는 여러분들, 그리스도를 오직으로 믿는 여러분들과 교회가 되시기 바랍니다. ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตและเป็นคริสตจักรที่ดำเนินด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นครับ 이 그리스도의 복음은 저와 여러분을 구원한 복음입니다. ข่าวประเสริฐที่ผมและท่านมีเป็นข่าวประเสริฐที่เป็นนิรันดร์ครับ 그리스도의 복음은 태국과 전 세계 영혼을 구원할 복음입니다. ข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์เป็นข่าวประเสริฐนิรันดร์สำหรับทั้งเกาหลีใต้และประเทศไทย 이처럼 예수가 그리스도 되신 복음은 예수님이 말씀하신 세계복음화의 내용입니다. นี่ก็คือเนื้อหาแบบเดียวกันที่พระเยซูคริสต์ได้ประกาศเพื่อพันธกิจโลกครับ 그래서 예수님이 말씀하신 세계복음화의 메시지 첫 번째는 그리스도예요. ถ้อยคำที่พระเยซูคริสต์ประกาศให้เป็นข่าวประเสริฐทั่วโลกของพระองค์อันแรกก็คือเรื่องของพระคริสต์ครับ
자, 두 번째는 사도행전 1장 3절의 하나님 나라입니다. และอย่างที่สองก็คืออะไรครับในกิจการบทที่1ข้อที่3คือเรื่องของอาณาจักรของพระเจ้าครับ 그리스도를 믿고 붙잡을 때 하나님의 나라가 임하게 됩니다. เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เชื่อในข่าวประเสริฐนี้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ 부활하신 예수님은 감람산에서 제자들에게 그리스도를 믿고 붙잡을 때 받는 응답에 대해서 말씀하셨습니다. พระเยซูคริสต์ได้ให้คำตอบของพระองค์แก่สาวกที่พระองค์พาไปยังภูเขามะกอกเทศ 그것은 사도행전 1장 3절에 하나님의 나라가 임하는 것입니다. นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกิจการบทที่1ข้อที่3พวกเขาเหล่านั้นได้มีแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในพวกเขา 여러분이 그리스도를 붙잡으면 하나님의 나라가 임합니다. เมื่อท่านยึดพระคริสต์แล้วแผ่นดินของพระเจ้าจะมาตั้งอยู่ในท่านครับ 하나님의 나라가 임한다는 것이 무엇일까요? แล้วการที่บอกว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในเรานั้นหมายความว่าอย่างไร 하나님이 주인 되셔서 다스리시는 것입니다. ก็คือพระองค์เองได้ครอบครองที่แห่งนั้นครับ 성령께서 역사하시고 반대로 악령의 세력은 결박되고 천사가 동원돼서 하나님의 뜻을 이루는 것이 하나님 나라가 임하는 것입니다. คืออะไรอีกครับ คือเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์กระทำการอำนาจแห่งความมืดถูกขับไล่ออกไป นั่นแหละครับคือแผ่นดินของพระเจ้าได้มาตั้งอยู่ในชีวิตของท่านแล้ว 왜 하나님 나라 임하는 것이 왜 중요할까요? ทำไมครับเรื่องของการที่แผ่นดินและอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ 우리가 살아가는 세상은 사탄의 나라가 임한 상태이기 때문입니다. เพราะว่าในระหว่างชีวิตที่เราดำเนินอยู่ในโลกนี้ เรากำลังดำเนินอยู่ในโลกที่เป็นอาณาจักรของซาตาน 요한복음 16장 11절에 보면 세상 임금 사탄이라 그랬습니다. ถ้าเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อที่11เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเจ้าแห่งโลกนี้คือซาตาน 고린도 후서 4장 4절에는 세상 신 마귀라 그랬어요. ใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่4ก็ได้บอกว่าพระของเขา 에베소서 2장 2절에는 공중의 권세 잡은 자 귀신이라 그랬습니다. และในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่2ก็ได้พูดถึงเจ้าของย่านฟ้าอากาศ 그래서 세상이 겉으로는 화려해 보여도 멸망 상태의 현장인 것입니다. ถ้าเกิดว่าเรามองโลกนี้ในสายตาฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นว่ามันคือที่ที่เสื่อมโทรมในฝ่ายจิตวิญญาณครับ 그러나 그리스도를 믿고 붙잡은 여러분을 통해 하나님의 나라가 임할 것입니다. แต่ผ่านท่านทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แผ่นดินของพระเจ้าได้แทรกแซงและมาตั้งอยู่ในโลกนี้ผ่านท่านครับ 여러분이 있는 곳의 주인이 사탄에게서 하나님으로 바뀔 것입니다. ผ่านตัวท่านไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน ท่านกำลังจะเปลี่ยนที่ตรงนั้นที่เคยเป็นของซาตานให้กลายเป็นที่ที่พระเจ้าได้ครอบครองอยู่ตรงนั้นครับ 여러분 가정의 주인이 하나님이 되실 것입니다. ขอให้คนที่เป็นเจ้านายเหนือครอบครัวของท่านคือพระเจ้าของท่าน 여러분 교회의 주인도 하나님이십니다. ขอให้คนที่เป็นเจ้านายเหนือคริสตจักรของท่านคือพระเจ้าของท่านครับ 여러분 학교, 여러분의 직장의 주인도 하나님이 되실 것입니다. ขอให้คนที่เป็นเจ้าของหรือเป็นเจ้านายเหนือโรงเรียนเหนือที่ทำงานของเราเป็นพระเจ้าของเราครับ 자, 그러므로 하나님의 나라가 내 안에 임하게 될 거예요. แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ภายในเรา 나의 주인이 바뀔 겁니다. นั่นหมายความว่าอะไรครับ คือเราเปลี่ยนเจ้านายชีวิตของเรา 내가 나의 주인이었는데 이제 그리스도가 나의 주인 되실 겁니다. การที่บอกว่าแผ่นดินพระเจ้ามาตั้งอยู่ คือเรื่องของเมื่อก่อนฉันเป็นเจ้านายตัวเองฉันเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพระเจ้าที่ฉันเปิดใจต้อนรับเข้ามาครับ 하나님의 나라가 여러분 있는 현장에 임할 것입니다. แล้วแผ่นดินของพระเจ้าก็จะตั้งอยู่ในทุ่งนาของท่านด้วย 사탄의 권세는 결박되고 하나님이 주인으로 함께 하실 겁니다. คือเมื่ออำนาจของซาตานถูกทำลายพระเจ้าผู้เป็นจอมเจ้านายของท่านได้ครอบครองเหนือที่นั่นครับ 자, 이처럼 그리스도를 믿고 붙잡을 때
하나님의 나라가 내 안에 임하고 현장에 임하는 것이 예수님이 말씀하신 세계복음화의 응답입니다. นี่คือคำตอบของการประกาศข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ได้พูดไว้สำหรับการประกาศทั่วโลกคือเมื่อท่านทั้งหลายเชื่อวางใจในพระองค์แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในท่านและเมื่อท่านไปที่ใดแผ่นดินของพระองค์ก็ตั้งอยู่ที่นั่นด้วย 그래서 첫 번째는 세계복음화의 내용은 그리스도입니다. เนื้อหาของการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกของพระเยซูข้อแรกก็คือเรื่องของพระคริสต์ครับ 그리고 두 번째로 세계복음화의 응답은 하나님의 나라입니다. และอย่างที่สองก็คือคำตอบของการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกของพระเยซูคริสต์ก็คืออาณาจักรของพระเจ้าที่มาตั้งอยู่ในท่านครับ 자, 그리고 세 번째는 사도행전 1장 8절의 성령 충만입니다. และอย่างที่สามก็คืออะไรครับการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในกิจการบทที่1ข้อที่8ครับ 그리스도를 붙잡음으로 하나님의 나라가 임하는 것이 우리의 전도고 우리의 신앙생활입니다. เมื่อเราเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เรายึดในพระเยซูคริสต์แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ทุ่งนาการประกาศของเราก็คืออะไรครับทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในที่ทำงานในที่ที่เราเรียนอยู่ 그런데 이것이 잠깐이 아니고 계속돼야 됩니다. ทุ่งนาเหล่านี้เราไม่ได้ไปแค่ชั่วครู่ชั่วคราวแต่เราไปอย่างต่อเนื่อง 한 세대의 전도 운동으로 마치지 말고 후대에게까지 이어져야 됩니다. ในยุคหนึ่งไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวในยุคของคนใดคนหนึ่งแต่จะส่งต่อไปถึงคนรุ่นหลังเพื่อขับเคลื่อนการประกาศข่าวประเสริฐต่อเนื่อง 그런데 지속되는 방법은 우리의 열심과 노력이 아닙니다. แต่ว่าวิธีการของพระเจ้าคือไม่ใช่ด้วยเลี้ยวฤทธิ์ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์หรือกำลังของเรา 우리의 힘으로는 한계가 있습니다. เพราะว่ากำลังหรือความสามารถของเรานั้นมีความจำกัดครับ 다른 힘이 필요합니다. เราจำเป็นจะต้องการกำลังอื่น 그래서 예수님은 사도행전 1장 8절에 오직 성령이 임하시면 권능받고 땅끝까지 증인되리라 말씀하신 겁니다. พระเยซูคริสต์จึงตรัสบอกว่ากำลังอื่นที่จำเป็นสำหรับท่านในกิจการบทที่1ข้อที่8คือท่านทั้งหลายจะได้รับพระเจริญฤทธิ์เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านถึงจะสามารถเป็นพยานฝ่ายเราจนสุดปลายแผ่นดินโลกได้ 하나님이 주시는 힘으로 오직 복음이 지속될 수 있습니다. เพราะด้วยกำลังที่พระเจ้าประทานมาเท่านั้นเราจึงจะสามารถที่จะทำการเคลื่อนไหวข่าวประเสริฐอย่างต่อเนื่องได้ 하나님이 주시는 힘으로 세계복음화의 여정, 태국복음화의 길을 갈 수 있는 것입니다. เพราะด้วยกำลังที่พระเจ้าประทานเท่านั้นเขาเรียกว่าการเดินทางสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกหรือการประกาศทั่วแผ่นดินไทยหนทางที่จะประกาศทั่วแผ่นดินไทยจึงจะเปิดออกครับ 그것이 바로 성령 충만입니다. นั่นก็คือการเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้า 성령 충만을 얻어야 오직 그리스도, 오직 하나님 나라가 지속될 수 있습니다. ผ่านการที่เต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงทำให้เราสามารถที่จะต่อเนื่องในพระคริสต์เราต่อเนื่องในอาณาจักรของพระเจ้าได้ครับ 성령 충만을 얻어야 오직 복음을 방해하는 흑암과의 싸움에서도 승리하게 됩니다. เพราะโดยการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นเมื่อเรายึดในข่าวประเสริฐเราจึงมีชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณ 근데 성령 충만은 성령이 내주하는 것이랑 특징이 다릅니다. การที่บอกว่าการเต็มล้นในพระวิญญาณกับการที่พระวิญญาณสถิตอยู่ภายในเราจริงๆแล้วมีความแตกต่างกัน 성령 내주는 한 번이면 됩니다. การที่บอกว่าพระเจ้าสถิตอยู่ภายในเราพระองค์เสด็จเข้ามาครั้งเดียวเพียงพอ 예수님을 구주로 영접할 때 성령이 내주하시면 천국 가는 그날까지 변함이 없습니다. การที่บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในเราคือเมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ก็จะอยู่กับเราไปจนถึงตอนที่เราไปฟ้าสวรรค์ของพระองค์ 그러나 성령 충만은 다릅니다. แต่ว่าการเต็มล้นในพระวิญญาณนั้นแตกต่างออกไปครับ 그저께 주일날 성령 충만한 내가 됐어도 오늘 안 충만할 수 있습니다. แน่นอนครับพี่น้องในวันอาทิตย์ท่านอาจจะบอกว่าโอ้ผมเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแต่พอมาอีกวันหนึ่งวันนี้ท่านอาจจะไม่เต็มล้นแล้วก็ได้
오늘 성령 충만한 내가 돼도 내일 그렇지 않을 수도 있는 것입니다. วันนี้เราบอกว่าพระวิญญาณเต็มล้นในเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้เราจะยังเต็มล้นในพระวิญญาณอยู่ 그래서 성령 충만은 우리가 날마다 하나님께 구하고 받아야 됩니다. ดังนั้นการเต็มล้นในพระวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาจากพระเจ้าในทุกๆวันครับ 말씀을 듣는 자리, 또 기도하는 자리에서 성령 충만을 얻는 여러분 되시기 바랍니다. ขอให้ท่านอยู่ในที่ที่ท่านจะได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า อยู่ในที่ที่ท่านจะอธิษฐานตามถ้อยคำของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเต็มล้นในท่านครับ 그러면 그리스도의 복음을 증거하는 증인이 되어질 것입니다. ท่านทั้งหลายจึงจะสามารถเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ได้ 자, 이것이 예수님이 가르쳐 주신 세계복음화의 방법입니다. นี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์สั่งสอนว่าเป็นวิธีการที่จะประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลก 자, 이처럼 예수님의 세계복음화 메시지는 세 가지입니다. ดังนั้นถ้อยคำที่เป็นการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกของพระเยซูมีอยู่3อย่าง 첫째는 복음의 내용 그리스도. อันดับแรกก็คือเนื้อหาของข่าวประเสริฐก็คือพระคริสต์ครับ 두 번째는 복음의 응답 하나님 나라. คำตอบของข่าวประเสริฐก็คืออาณาจักรของพระเจ้าหรือแผ่นดินของพระเจ้า 자, 세 번째는 복음의 방법 성령 충만. และอย่างที่3คือวิธีการของการประกาศข่าวประเสริฐก็คือการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 부활하신 예수님은 승천하시기 전에 감람산에서 제자들에게 이 세 가지를 확실하게 말씀하신 겁니다. พระเยซูคริสต์ผู้ที่ฟื้นคืนพระชนม์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่ฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงยืนยันกำชับ3 สิ่งนี้ให้กับสาวกของพระองค์ที่ภูเขามะกอกเทศ 이 세 가지로 초대교회는 전도의 축복을 누렸습니다. นี่คือ3 สิ่งที่เป็นพระพรสำหรับคริสตจักรยุคแรกที่เขาทำการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ 그것이 사도행전의 발걸음입니다. นั่นก็คือลำดับที่มันเกิดขึ้นในพระธรรมกิจการ 이 세 가지는 그때뿐만 아니라 이 시대에도 전도의 비밀입니다. 3 สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเคล็ดลับเฉพาะในยุคสมัยของคริสตจักรยุคแรกแต่เป็นเคล็ดลับของปัจจุบันนี้ด้วยครับ 그리스도와 하나님 나라와 성령 충만은 한국을 살리는 길이요, 태국을 살리는 하나님이 주시는 비밀인 줄 믿습니다. ผมเชื่อแบบนี้ว่าพระคริสต์อาณาจักรของพระเจ้า และการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นวิธีที่จะกอบกู้เกาหลีใต้ และเป็นวิธีที่จะกอบกู้ประเทศไทยด้วยครับ 자, 그러면 크게 두 번째로 이 세 가지 메시지를 붙잡고 우리는 기도해야 됩니다. ข้อที่ 2 ใหญ่พี่น้องดูด้วยกันครับ ให้เรายึดถ้อยคำของพระเจ้าในข้อที่ 1 นั้นแล้วก็อธิษฐานครับ 초대교회 전도제자들은 예수님께 세계복음화의 메시지를 받고 그 말씀 붙잡고 기도했습니다. คริสตจักรยุคแรกนั้นเมื่อได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกเขารวมตัวกันอธิษฐานครับ 자, 우리도 주님이 가르쳐 주신 세계복음화의 메시지를 붙잡고 기도해야 됩니다. เราทั้งหลายที่ได้รับการสอนจากพระเยซูคริสต์ในถ้อยคำเพื่อที่จะทำการประกาศทั่วโลกนั้นเราก็ต้องยึดและก็อธิษฐานด้วย 사도행전 1장 14절에 감람산에서 예수님께 세계복음화 메시지를 받은 제자들은 감람산에서 내려와서 마가다락방에 모였습니다. ในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 14 ก็คือเหล่าสาวกที่ได้ยินถ้อยคำของพระเยซูคริสต์เคล็ดลับของการที่จะทำบรรณกิจโลกที่ภูเขามะกอกเทศเมื่อพวกเขาลงจากภูเขามะกอกเทศพวกเขามารวมตัวกันที่ห้องชั้นบนของมาระโกครับ 그리고 그들은 그 말씀 붙잡고 오로지 기도에 힘썼습니다. พวกเขานั้นยึดถ้อยคำของพระเจ้าและขมักเขม้นในการอธิษฐาน 태국 복음화의 응답을 받을 여러분도 이 말씀 붙잡고 기도하는 전도자들 되시기 바랍니다. และผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายที่ได้รับคำตอบผ่านข่าวประเสริฐนี้ท่านทั้งหลายจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่อธิษฐานและนำคำตอบถึงประเทศไทย 자, 그러면 어떻게 이 말씀 붙잡고 기도를 집중할 수 있을까요? และเราจะสามารถที่จะยึดถ้อยคำนี้และจดจ่อในการอธิษฐานได้อย่างไรครับ 우리에게는 삶이 있고 또 직업도 있고 교회도 있는데 우리가 어떻게 말씀과 기도에 집중할 수 있을까요? พี่น้องครับเรามีชีวิตวิถีชีวิตของเรามี
การงานของเราเรามีการเรียนของเราเรามีคริสตจักรและเราจะสามารถจดจ่ออธิษฐานได้อย่างไรครับ 초대교회 성도들은 사도행전 2장 42절로 했습니다. ในคริสตจักรยุคแรกเขาทำแบบนี้ครับในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่42 사도의 가르침을 받아 서로 교제하고 떡을 떼며 기도에 힘썼습니다. เขาทั้งหลายได้ขมักเขม้นฟังคำสอนของจำพวกอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรมทั้งขมักเขม้นในการหักขนมปังและการอธิษฐาน 주일마다 예배를 통해 복음의 말씀을 받았습니다. พวกเขาเราได้รับถ้อยคำแมสเสจข่าวประเสริฐจากธรรมาสน์ในทุกๆสัปดาห์ 그리고 그 말씀을 붙잡고 포럼하고 함께 기도했습니다. พวกเขาเอาถ้อยคำที่พวกเขาได้ฟอรัมกันแล้วก็อธิษฐานด้วยกัน 초대교회 성도들은 이것을 매주 지속한 것입니다. คริสตจักรยุคแรกเขาทำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ 태국 복음화의 시작은 예배 승리입니다. จุดเริ่มต้นของการประกาศทั่วประเทศไทยก็คือความสำเร็จของการนมัสการ 예배를 통해 복음의 말씀을 듣고 함께 포럼하고 기도하는 것입니다. ท่านทั้งหลายเองได้ฟังถ้อยคำจากธรรมาสน์ท่านทั้งหลายยึดถ้อยคำจากธรรมาสน์ฟอรัมร่วมกันและอธิษฐานด้วยกัน 예전에 제가 태국 전도학교 가면 화요일은 마살라캄 글로리웨이 교회 가서 말씀 전했어요. เมื่อก่อนนะครับตอนที่ผมทำ TAS กับพวกท่านแรกๆนะครับวันอังคารเนี่ยจะให้แมสเสจที่พระสิริมหาสารคาม 말씀을 마치면 몇 명씩 모여서 말씀 포럼하고 함께 기도했습니다. แล้วเมื่อให้ถ้อยคำเสร็จปุ๊บแต่ละที่ที่มาก็จะจับกลุ่มกันแล้วก็ฟอรัมกันและอธิษฐาน 그리고 이제 수요일은 야소톤 글로리웨이 교회에 갔습니다. แล้วพอวันพุธเราก็จะไปที่พระสิริยโสธร 거기서 말씀 마치면 또 모여서 말씀 포럼하고 함께 기도했습니다. แล้วพอให้แมสเสจที่นั่นเสร็จแล้วเราก็จะรวมกลุ่มกันแล้วก็ฟอรัมแล้วก็อธิษฐาน 목요일은 묵다한 글로리웨이 교회 갔습니다. แล้วพอวันพฤหัสก็จะไปที่พระสิริมุกดาหารก็ให้แมสเสจแบบนี้ 거기서도 말씀과 포럼과 기도가 이어졌습니다. แล้วที่นั่นเองเราก็ทำเหมือนเดิมครับให้ถ้อยคำยึดถ้อยคำเอาถ้อยคำมาฟอรัมและอธิษฐานร่วมกัน 저는 그때 그 모습들을 보면서 2000년 전에 초대교회의 모습을 보며 감사했습니다. เมื่อผมเห็นแบบนั้นเห็นภาพนั้นปุ๊บผมจึงเหมือนกับย้อนกลับไปเห็นในยุค 2,000 ปีที่แล้วคือคริสตจักรยุคแรกผมจึงรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้า 주일마다 이런 초대교회의 예배가 되시기 바랍니다. นี่ก็คือการนมัสการในทุกๆวันอาทิตย์ของคริสตจักรยุคแรกครับ 여기서부터 태국을 살리는 응답이 시작되는 것입니다. นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของประเทศไทยจุดเริ่มต้นของคำตอบสำหรับประเทศไทยอยู่ที่การนมัสการนี้ครับ 자, 그럼 마지막 세 번째로 이렇게 하다 보면 이제 성령께서 역사하실 겁니다. และอย่างข้อ3ใหญ่นะครับถ้าหากว่าท่านกระทำแบบนี้แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะกระทำการอย่างแน่นอน 이렇게 그리스도와 하나님 나라 성령 충만의 언약 붙잡고 예배 승리하다 보면 하나님이 응답하는 시간표가 옵니다. ถ้าเกิดว่าท่านยึดพระคริสต์เท่านั้นแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในท่านและเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านทั้งหลายยึดถ้อยคำและอธิษฐานแน่นอนพระวิญญาณจะทรงกระทำการในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนครับ 그 증거가 사도행전 2장의 증거입니다. แล้วหลักฐานพยานจะเกิดขึ้นตอนไหนครับเหมือนในกิจการบทที่2ข้อที่14ครับ 자, 첫째로 사도행전 2장 1절에서 4절에 성령께서 역사하셨습니다. อันดับแรกนะครับในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ1ถึงข้อ4ก็คือการกระทำการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 오순절날이 되었을 때 불같은 바람 같은 성령이 임하게 되었습니다. พระองค์ทรงกระทำการแบบไหนครับในวันเพนเทคอสต์นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสด็จมาดั่งลมและไฟประทับอยู่เหนือสาวกของพระองค์ 하나님께서 여러분에게 성령 충만 주시고 교회들마다 성령으로 역사하실 것입니다. แน่นอนเมื่อท่านทั้งหลายเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผ่านคริสตจักรของท่านที่เต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะกระทำการผ่านคริสตจักรของท่านครับ 자, 두 번째로 사도행전 2장 9절에서 11절에 전도문이 열렸습니다.
และอย่างที่สองคืออะไรครับในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่9ถึง11ก็คือประตูของการประกาศข่าวประเสริฐนั้นถูกเปิดออก 전도할 수 없었던 막혔던 문이 하나님이 열게 하셨습니다. ประตูที่เคยถูกปิดไม่สามารถจะประกาศได้ไม่สามารถจะเดินทางนี้ได้พระวิญญาณของพระเจ้าเปิดประตูการประกาศข่าวประเสริฐออก 복음의 말씀 붙잡고 예배 승리하고 기도하는 여러분에게 하나님은 구원받을 만남을 주실 것입니다. เมื่อท่านเองยึดถ้อยคำของพระเจ้าท่านเองอธิษฐานตามถ้อยคำของพระเจ้าประสบความสำเร็จในการนมัสการพระเจ้าจะนำท่านไปสู่การพบกันที่เป็นพรครับ 자, 세 번째로 사도행전 2장 14절에서 21절에 말씀이 성취되었습니다. และอย่างที่3ก็คือในกิจการบทที่14บทที่2ข้อ14ถึง21ก็คือถ้อยคำของพระเจ้าสำเร็จท่ามกลางพวกท่านครับ 요엘 선지자를 통해 하나님이 약속하신 성령이 이때 임하게 된 것입니다. พระสัญญาของพระเจ้าผ่านผู้เผยพระชนะโยเอลได้เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้น 감람산에서 제자들에게 주신 세계복음화의 말씀이 태국에 있는 여러분에게 이루어질 줄 믿습니다. ผมเชื่อแบบนี้ว่าถ้อยคำแห่งการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกที่ให้กับสาวกยุคแรกที่ภูเขามะกอกเทศก็จะสำเร็จท่ามกลางผู้เชื่อในประเทศไทยอย่างพวกท่านด้วย 자, 네 번째로 사도행전 2장 41절에 제자가 일어났습니다. อย่างที่4ในกิจการบทที่2ข้อที่41สาวกลุกขึ้นกระทำการครับ 복음의 말씀을 따라가는 제자들이 여러분들 교회마다 세워질 것입니다. สาวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์แต่ละคนจะทำให้คริสตจักรเกิดขึ้นครับ 자, 마지막 다섯 번째로 사도행전 2장 46절 47절에 현장이 살아났습니다. และอย่างสุดท้ายที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กระทำการในกิจการบทที่2 46ถึง47คือทุ่งนาถูกช่วยกู้ครับ 여러분도 복음으로 살아나고 교회도 살아나니까 현장의 흑암도 무너지고 하나님의 전도 역사가 일어나는 것입니다. เพราะว่าท่านทั้งหลายก็รอดได้โดยองค์พระเยซูคริสต์ครอบครัวของท่านรอดได้โดยองค์พระเยซูคริสต์ทุ่งนาการประกาศของท่านก็เช่นเดียวกันครับก็จะถูกช่วยกู้โดยองค์พระเยซูคริสต์และอำนาจของซาตานจะถูกทำลายลง 앞으로 여러분 있는 곳마다 구원을 받는 응답, 제자가 세워지는 응답이 오게 될 줄 믿습니다. และผมเชื่อแน่ว่าคำตอบแห่งข่าวประเสริฐคำตอบแห่งฤทธิ์อำนาจข่าวประเสริฐนี้จะเกิดขึ้นมาอย่างท่านแน่ 자, 이처럼 사도행전 1장과 2장의 역사가 이 시대의 태국 여러분 현장에 일어나기를 바랍니다. ๆขอให้การกระทำการของพระเจ้าในพระธรรมกิจการบทที่1บทที่2นั้นเกิดขึ้นในทุ่งนาประเทศไทยผ่านผู้เชื่ออย่างท่านครับ 예수님의 세계복음화의 말씀이 태국 현장에 성취되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. ข้าพเจ้าขออวยพรท่านขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าถ้อยคำแห่งการประกาศทั่วโลกให้เกิดขึ้นและสำเร็จท่ามกลางพวกท่านในประเทศไทย 네. 원래 제가 말씀을 짧게 하는 사람인데 기도와 준비를 많이 해서 일강이 약간 길었어요. จริงๆแล้วผมเป็นคนเทศนาสั้นมากนะครับแต่ว่าเมื่อผมอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ 두 번째 강의는 원래 제 스타일대로 짧게 하려고 합니다. แล้วก็เดี๋ยวการที่2นะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่สไตล์ของผมแล้วนะครับก็คือสั้น 네. 하지만 중요한 것 우리가 응답받을 말씀은 같이 붙잡도록 하겠습니다. ๆแต่ขอให้ท่านเองที่จะยึดถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นคำตอบสำหรับท่านไว้ด้วยนะครับ 네, 기도하고 첫 번째 시간 마치겠습니다. เดี๋ยวเราจะอธิษฐานแล้วก็จบในบรรยายที่1ครับ 하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ 우리에게 가장 중요한 그리스도와 하나님 나라와 성령 충만의 말씀을 주셔서 감사합니다. พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้รู้จักกับข่าวประเสริฐและเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ 이 말씀을 평생 언약으로 붙잡게 하시며 교회 예배를 통해 항상 붙잡게 하여 주옵소서. ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ตลอดชีวิตของเราจะยึดในคำตอบนี้คือข่าวประเสริฐและคริสตจักรของเราด้วยที่จะมีข่าวประเสริฐ 그래서 앞으로 태국 복음화를 이루실 하나님의 여정 속에 있게 하여 주옵소서. ขอพระองค์ทรงโปรดนำพวกเราไปสู่เส้นทางที่จะทำให้การประกาศข่าวประเสริฐทั่วประเทศไทยนั้นสำเร็จ
예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานใน 아멘. พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน